แล้วอย่างนี้เนี่ยคือระหว่างรถไฟฟ้า BTS กับ MRT ถ้าเกิดว่าอนาคตเกิดว่ามี MRT ด้วยเนี่ยจะมีความแตกต่างกันยังไงบ้างไหมคะจริงๆมันขึ้นอยู่กับความต้องการของลูกค้านะครับแต่ว่าของประเทศเราที่ใช้ในปัจจุบันเนี่ยนะครับอย่างเป็นสถานีบนดินเนี่ยเราก็จะใช้ประเภทนี้นะครับฮาล์ฟไฮนะครับแต่ถ้าเป็นสถานีใต้ดินเนี่ยนะครับเราก็จะใช้ฟูลไฮแต่ที่ในต่างประเทศก็ใต้ดินก็มีใช้ฮาล์ฟไฮนะครับแต่ว่าเนื่องจากประเทศเราเนี่ยอากาศร้อนนะจะเห็นว่าอุณหภูมิในอุโมงค์เนี่ยสูงมากในอุโมงค์คือ MRT ใช่ไหมใช่ฮะใต้ดินเนี่ยแหละฮะเราก็ต้องใช้ฟูลไฮเพื่อที่จะติดแอร์เองอันนี้ก็คือความแตกต่างแล้วแสดงว่าถ้าเกิดว่าอนาคตปุ๊บเราเริ่มเปิดใช้ของ BTS แล้วก็คือถ้าจะมีการพัฒนาไปเป็น MRT ก็คือเหมือนกับว่าเราก็ต้องมีการ make to order หรืออะไรอย่างนี้ครับเพราะสินค้าประเภทนี้ไม่ใช่สินค้าที่จะทำขึ้นมาแล้วก็เอาไปขายทั่วๆไปวางบนห้างหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับอันนี้เป็นสินค้าเฉพาะนะฮะก็จะเป็นลักษณะที่ว่าจะต้องมีการออเดอร์ก่อนที่จะผลิตอันนี้เป็นแล้วในอนาคตข้างหน้าเนี่ยจะมีแผนการต่อยอดหรือว่าพัฒนายังไงบ้างคะในตัวนี้ใช่ไหมฮะก็จริงๆเป้าหมายของเราตอนนี้ก็คือเราอยากจะผลิตออกมาเพื่อนำมาใช้งานกับระบบรางของประเทศเรานะครับการต่อยอดเนี่ยก็คือเราก็อยากจะพัฒนาต่อไปอีกนะครับเพราะตอนนี้เราก็ยังมองไปถึงในส่วนที่เป็น full height นะครับในส่วน half height เนี่ยเราก็ยังต้องไปศึกษาต่อถึงเรื่องการให้มันมีการผลิตเราให้ต้นทุนมันต่ำนะครับที่สามารถแข่งขันกับของบริษัทอื่นได้นะครับอย่างเช่นต่างชาติได้ค่ะและนี่นะคะก็เป็นอีกหนึ่งนวัตกรรมที่ผลิตขึ้นมาเพื่อที่จะทำให้เกิดความปลอดภัยในชีวิตประจำวันของพวกเรามากขึ้นค่ะและสำหรับวันนี้นะคะป้าก็ต้องขอบพระคุณอาจารย์ประพจน์เป็นอย่างสูงนะคะที่ได้มาให้ความรู้กับเรานะคะแล้วก็มาพาเยี่ยมชมด้วยนะคะเอาล่ะค่ะคุณผู้ชมสำหรับวันนี้นะคะรายการ Most Exclusive ก็ได้หมดเวลาลงแล้วนะคะพบกับป้าแล้วก็รายการ Most Exclusive ได้ใหม่นะคะทุกวันจันทร์ถึงพฤหัสค่ะทางช่อง Most Channel PSI 246นะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสำหรับท่านผู้ชมที่สนใจอยากเป็นสมาชิกวารสารอพวชครับสามารถสมัครได้3วิธีดังนี้เลยนะครับวิธีที่1นะครับท่านที่มีวารสารอพวชอยู่แล้วนะครับสามารถตัดใบสมัครจากหน้ากลางของวารสารอพวชและส่งมาตามที่อยู่ในใบสมัครนี้ได้เลยวิธีที่2นะครับติดต่อมาที่อพวชตามที่อยู่นี้นะครับเทคโนธานีตำบลคลอง5อำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานี12120หรือโทรศัพท์02-577-9999นะครับต่อ2125และ2103วิธีที่3นะครับสมัครมาทางเว็บไซต์ของอพวช www.nsm.or.th โอ้โหรู้แบบนี้แล้วก็รีบสมัครกันมาเยอะๆเลยนะครับ